นะโมโพธิสโตอาคันติมายะอิติภควาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดเป็นพระพุทธคุณพระอริยสงฆ์แห่งโพ้นทะเลใต้ที่พุทธศาสนิกชนเคารพนับถือตลอดมาวัดโคกสูงจึงได้รวบรวมประวัติของท่านตั้งแต่ชาตะโมรณภาพอย่างละเอียดทำการถ่ายทอดเป็นบทเพลงแหลกย้อนตำนานหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดเพื่อให้อนุชนรุ่นหลังได้รู้ทั่วกันขอหยิบยกในนามอุบาสกพระโพธิสัตว์นำประวัติหลวงปู่ทวดมากล่าวขานได้จารึกผนึกแน่นมายาวนานให้ลูกหลานของปู่ได้รู้กันประวัติขัดมาลาวพอเข้าใจเรื่องประวัติขัดมาลาวพอเข้าใจทิศทั่วไทยน้อมถวายหลวงปู่ทวดศักดิ์สิทธิ์วัดช่างไห้ไม่ใช่นิยายเป็นเรื่องจริงที่พ.ศ. 2125พระมหาธรรมราชาครองกรุงศรีเมืองอโยธยาเป็นราชธานีบารมีล้นกล่าวของชาวไทยแดนทักษิณทิ้นตายปลายดามควานปรากฏการให้เห็นความยิ่งใหญ่วันศุกร์เดือน4 ปีมะโรงวันธงชัยสุดปลื้มใจของพ่อหูแม่จันวันกำเนิดเกิดกายเด็กชายปูพ่อแม่ต่างเชิดชูกเกษมสารตำบลชุมพลบ้านสวนจันทร์สองตายายนั่นพลอยอาศัยบ้านนายปานเป็นคนรับใช้ในบ้านท่านเศรษฐีได้พักพิงมาหลายปีน่าสงสารต้องเป็นทาสเข้าอยู่มาชานานเมื่อถึงการเก็บข้าวน่าเศร้าใจเจ้านายเขาบอกให้ไปเก็บข้าวเมื่อถึงคราวเกิดเจ้าปู่
ยังไม่หมายไม่รู้จะคิดอ่านประการใดสุดเกรงใจเจ้าทรัพย์อัปปัญญาจึงบอกว่าฉันพาลูกไปด้วยกันแต่เกิดได้ไม่กี่วันโรคนายข้าขอได้เอ็นดูโปรดเมตตาจึงของดสักคราข้าคอยไปนายปานได้ฟังก็โกรธท้าขึ้นเสียงดุดาเป็นการย้ายมึงขอพัดนัดวันให้ผ่อนปล่อยแล้วต่อได้บอกให้ชัดอย่าพัดพรด้วยความเคารพขอจบแค่นี้ประวัติยังมีอีกหลายตอนกราบลง3 ครั้งนั่งขอพรให้ชื่อลือกระชอนไปทั่ว